นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการอ่านซีรีส์เรื่อง23.5 องศาที่โลกเอียงนะครับผมกับ EP ที่ 11 แล้วนะฮะ EP ที่แล้วเนี่ยก็คือตัวองศาเขามีเหมือนกับมีปมในใจหรือมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่อยากบอกความสัมพันธ์ที่เขามีต่อตัวซันกับพ่อแม่เขาซึ่งซันก็บอกไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่โอเคซึ่งซันก็รู้สึกว่าที่เธอไม่บอกฉันก็ไม่โอเคเหมือนกันซันก็เลยกลับบ้านไปนะครับผมสุดท้ายก็เป็นฉากที่องศาวิ่งตามแล้วก็จบอยู่แค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูต่อกันว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ที่คนหนึ่งเขารู้สึกแค่ว่ามันเป็นเรื่องที่เปิดได้กับอีกคนนึงรู้สึกว่าฉันขอปิดอยู่แล้วกันมันก็เป็นความการที่มันค้านกันทางความรู้สึกแต่เรารู้สึกว่าซันไม่โอเคกับเรื่องนี้แน่นอนดูสิว่าองศาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงนะครับผมกับ EP นี้ EP ที่11ครับ 23.5 องศาที่โลกเอียงไปเลยองศาว่า1 ปีมันนานไหมอ่ะมันก็นานนะนานพอที่อะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้เลยอะซันถามทำไมหรอเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาดีไหมอะไรนะ องศามีความลับอะไรหรือเปล่าลูกนี่องศาไม่คิดจะบอกพ่อกับแม่เรื่องเราเลยเหรอเมื่อโลกไม่มีดวงอาทิตย์เราคิดแล้วว่าซันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆซันเราขอโทษขอโทษเรื่องอะไร
เราขอโทษที่เราบอกว่าซันเป็นแค่เพื่อน ต่อหน้าพ่อกับแม่ แค่นั้นเหรอ ก็ซันโกรธเราเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เลยลูก ขอโทษที่ทำไมถึงแบบ ตลอดเวลาที่ผ่านมา บอกไปลูก เราพยายามทำความเข้าใจกับความเป็นองศามาตลอด ตอนที่เรารู้ว่าองศาคือเอิร์ธเราควรจะโกรธหรือเกลียดองศาไปเลยด้วยซ้ำอะที่โกหกเรา แต่เราก็ยังให้อภัยองศาเพราะเรารักคนคนนั้นไปแล้วไง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเอิร์ธหรือองศา จะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิง แต่แล้วไงองศา เรารักคนคนนั้นไปแล้วอะองศาเข้าใจเราไหม เราตอนที่องศาขอเวลา ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกันทั้งที่เราโคตรอยากให้คนอื่นรู้เลยอะแต่เราก็ยังยอมให้องศาทั้งที่เราไม่แคร์ไม่สนใจด้วยซ้ำอะว่าคนอื่นจะมองเรายังไงการที่เรารักกันคบกันนะองศามันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสำหรับเราอะเรื่องที่เราจะไปเรียนที่อเมริกาจริงๆเราอยากให้องศาไปด้วยนะแต่เราเข้าใจว่าองศาไปไม่ได้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับองศาเราเข้าใจว่าการที่ได้ทำตามความฝันนะมันคือความสุขแต่การที่เราได้ใช้เวลากับองศามันก็คือความสุขของเราเหมือนกันน่ะเขาเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วและคิดมาแล้วด้วยที่จะบอกพ่อแม่ว่าเรารักองศาเพราะอะไรองศารู้ไหมเราอยากให้พ่อกับแม่เรารู้ไงว่าเรามีคนดีๆคอยอยู่ข้างๆเราอะเราทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดให้องศาแต่ทำไมอะองศาทำอย่างกับว่าสิ่งที่เราทำมันงี่เง่าการที่เรารักกันคบกันมันคือเรื่องน่าอายอะฉันขอฟังเหตุผลบ้าง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ที่เราไม่ได้บอกพ่อกับแม่ เพราะเรากลัวว่าพวกเขาจะรับเรื่องของเราไม่ได้ แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมาฉันก็จะอึดอัดไปด้วย ส่วนเรื่องที่ไปเรียนอเมริกา เราไปกับซันไม่ได้จริงๆแต่เราก็ไม่อยากขัดขวางความฝันของซัน เราอยากให้ซันไปตามความฝัน ความตั้งใจแรกของซัน แล้วเรื่องที่เราไม่ได้เปิด ให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกัน เพราะตอนนั้นเราก็กลัวว่าซันจะโดนคนอื่นมองไม่ดี ที่มาคบคนแบบเราอะ ทั้งหมดที่องศาพูดมา องศาเคยถามเราก่อนไหมว่าเราโอเคกับการตัดสินใจขององศาหรือเปล่าอะองศาคิดแทนเราไปหมดเลยอะองศาไม่เคยถามเราสักครั้งแต่สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนแรกเสมอที่โดนองศาทำลายความรู้สึกอะโหแล้วหนูความรักซันจะทำอะไร เราว่าเราพอแค่นี้นะ ใหญ่เลยนะจริงๆคิดแทนอีกคนก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะในความหวังดีในการคิดแทนเขาอะนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความที่คนละไทป์กันมากกว่าแล้วคุยกันไม่เข้าใจ ถ้าเป็นผู้หญิงอีกถ้าเป็นคนบางไทยก็จะชอบให้คนคิดแทนมากกว่าถ้าไม่คิดแทนเผื่อเราเลย ก็อาจจะมองว่าเราไม่ดีก็ได้มันแค่มาเจอไทยที่เป็นซันที่เขาอยากจะให้คนแบบถามก่อน ไม่ใช่คิดแทน องศา หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไว้เราค่อยคุยกันได้ไหมคะ ได้สิลูก เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูไปคุยกับน้องเองค่ะ องศา หนูจะทำยังไงดีสันค่ะ ไม่เป็นไรนะองศาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สันเขาไม่อยากคบกับหนูแล้วอะหนูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้อะพี่เอาป่ะ ไม่เป็นไรองศาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ พี่มาวินเอาหมูให้ผมทำไมครับ พอดีพี่เห็นว่าน้องตินชอบกินไง กินเยอะๆนะ น้องเจริญก็กินเยอะๆนะคะ วันนี้หนูกินมังค่ะ มนุษย์ ขอนั่งด้วยสิ นั่งเลยนั่งเลย มานั่งเลย เอลินขอบคุณ สวัสดีค่ะ มนุษย์พี่ต้น มนุษย์พี่มาวิน ครับ สวัสดีค่ะแฟนลูน่า ดูดิ พวกคนไม่มีแฟนอ่ะ เขาแซวเราอ่ะ โอ้โหแรง มนุษย์พี่ อย่ากอแกะหยุดทำเสียงซองด้วย ทำไมอ่ะ อย่าเอาหัวมาชน ไม่เอา เป็นคนไม่มีแฟนจ้ะ อิจฉาคนมีแฟนจริงๆอะ นั่นดิ เมื่อไหร่เราจะมีแบบนี้บ้างอ่ะ งั้นให้พี่ต้นอาสานะคะ อ้าวซัน เฮ้ยเขาเนี่ยง นั่งเลยมีอีกมีก็อีก เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกับพวกเดีย อ๋อ โอเค ทำไมซันไม่นั่งกับพวกเราอ่ะ ปกติก็นั่งด้วยกันไม่ใช่หรอ องศา แกเป็นไรป่ะ องศากับซันเลิกกันแล้วอ่ะ ฮะ เฮ้ย มันไปได้ไงอ่ะ น้องตินคิดเรื่องอะไรอยู่เหรอ
บางทีคิดยังไงก็คิดไม่ออก น้องตินหมายถึงเรื่องอะไรอะ พี่ว่าความรักมันยั่งยืนปะ พี่ว่ายั่งยืนนะ พี่เคยได้ยินมาว่าชีวิตของคนเราอะขับเคลื่อนด้วยความรักเลยนะ โหคนเราจำเป็นต้องพึ่งพาความรักขนาดนั้นเลยเหรอ พี่แค่ได้ยินมาแบบนั้นอะแต่เอาจริงๆพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่แม่ผมเคยบอกว่า ความรักอะมีวันหมดอายุ เหมือนกับ ความรักที่พ่อมีให้กับแม่พอมันหมดไปเขาก็หย่ากัน น้องตินก็มี ถ้า ปม งั้น ของเขา คำตอบในใจของน้องตินก็คือ ความรักมันไม่ยั่งยืนใช่ไหม ก็คงงั้นอะแต่ผมกลับรู้สึก ว่ามันไม่ใช่กับพวกองศากับสัน ยังไงอะ ผมว่าบางทีถึงความรักจะยังไม่หมดอายุอะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจกัน สุดท้ายก็ทำให้เลิกกันอยู่ดี น้องตินอะโคตรเท่เลย อยู่ๆพี่จะมาชมผมทำไมเนี่ย เพราะความคิดของน้องตินที่มีให้ต่อความรักอะโคตรเท่เลย พี่ไม่แปลกใจเลย ที่ว่าทำไมพี่ถึงชอบน้องติน อุ้ย เธอเผลอหรือเปล่าเธอเผลอหรือเปล่า นี่พี่ชอบผมแบบไหนอ่ะ พี่ชอบน้องตินแบบ ไม่มีวันหมดอายุ ร้อยน่ารัก ต่อให้น้องตินเนี่ยจะชอบพี่แบบพี่น้อง พี่ก็จะชอบน้องตินแบบเนี้ยตลอดไป แต่มันน่ารัก ไม่มีวันหมดอายุตอบดีเนาะ เฮ้ย พี่ต้นอีกแล้วเหรอคะ พี่ต้นเก็บดอกลีลาวดีมาให้น้องเจริญด้วยนะคะ เพราะพี่เห็นว่ามันทั้งขาวบริสุทธิ์เหมือนกับจิตใจของน้องเจริญไงคะ แต่ดอกนี้เขาว่ามันอับประมงคลนะคะ แต่นั่นมันดอกลั่นทมไม่ใช่เหรอคะน้องเจริญ ก็ดอกเดียวกันเลยค่ะ มันดอกเดียวกันค่ะพี่ต้น อ้าว พี่ต้น มาทำอะไรคะเนี่ย พี่มาจีบน้องเจริญค่ะ ฮะ นี่ พี่ต้น ชอบเจริญพรเหรอคะ ใช่ค่ะ จริงจัง จริงใจ จริงสุดๆค่ะ งั้นหนูขอถามพี่ต้นอย่างจริงจังบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ น้องเจริญ พี่ต้นชอบหนูตรงไหนเหรอคะ พี่ต้นชอบทุกอย่างที่เป็นน้องเจริญเลยค่ะ พี่ต้นช่วยเจาะจงหน่อยได้ไหมคะ พี่ต้นชอบที่น้องเจริญเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ต้นชอบของขวัญก็ได้ค่ะ ของขวัญเรียบร้อยกว่าหนูอีก แต่พี่ต้นก็ยังชอบน้องเจริญ ที่น้องเจริญเนี่ย มีหัวใจใฝ่ธรรมะค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ต้นชอบแม่ชีก็ได้ค่ะ ทำไมน้องเจริญต้องผลักใส่พี่ขนาดนี้ด้วยคะ เพราะว่าหนูไม่เข้าใจไงคะ ว่าพี่ต้นชอบหนูตรงไหน ความรัก มันไม่ได้ง่ายเหมือนหนังรักทั่วไปนะคะ ความรักสำหรับหนู มันก็เหมือนหนังอาร์ตค่ะ ยังไงเหรอคะ ก็ถึงจะดูไม่รู้เรื่อง แต่รับรู้ได้ว่ามันดีค่ะ เชียร์
จะไปหาเหตุผลที่ฟังไม่รู้เรื่องมาจะดูเป็นเหตุผลที่อธิบายตัวเขา น้ นิ อ ด ง นึ เดี ง ยน้องวีเอาของขวัญพี่ต้นอกหักใช่ไหมคะพอยทำไมอะคะทำไมพี่ต้นถึงอกหักอะคะ เพราะว่าพี่ต้นเป็นของทุกคนค่ะ ไม่ควรเป็นของคนใดคนหนึ่ง โอ้ยฉันต้อง อย่างนี้อะนะ เป็นพี่ต้นเนี่ย มันลำบากจังเนาะ เลิฟยูนะคะทุกคน อย่าไปมองเขาสิมนุษย์ ใช่ใช่ใช่แกอยากได้อะไรอ่ะ บอกพวกเราได้นะ เราอยากได้ซันคืนมาพวกแกทำได้ไหม ยาก เอาน้ำมนต์หลวงปู่เสกไหม ไม่เอา งั้นเดี๋ยวเจริญเป่าหัวให้ เจริญมีคาถาพิเศษ เอาไว้ใช้เวลาเสียใจ คาถา น้ำ อะ ม ไร นต์ไม่ อะ เอาแต่คาถาเอา พ อะ นมมือ สุสุสาสาปาทังกาปาทังกิ สุสุสีสีปาทังกิปาทังกา ทำไมคาถามันฟังคุ้นๆจัง รู้สึกดีขึ้นไหม ก็รู้สึกดีขึ้นนะ มันมีกลิ่นหอมๆด้วยอะ คาถาอะไรมีกลิ่น คาถาลูกอมสมุนไพร ตาตะเข็บจิตวิญญาณ บ้านเจริญทำเอง ประกอบไปด้วย ขี้เหล็ก ชุมเห็ดไทย ดอกบัวหลวง มะเฟืองมะละกอ อ่ะเดี๋ยวนั้นเขาก็หันมามองเรา ซีนบังคับ นางเอกเดินมานู่นแล้วซัน ไม่เล่นแล้วเว้ย โอ้โห เจ็บจี๊ด ช็อตเป็นสล็อต ไม่ให้มันดราม่าเกินไปไงแล้วก็ต้องมีคนคอยตบมุกคอยแบบว่าประสานมุกอยู่ ไปเรียน เฮ้ย เอลิน เอลินดูก่อนไม่เป็นไรนะองศา ไปกันดีกว่า เดี๋ยวโดนครูด่า ไปเก็บลูกบาสกัน เ
องศาทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ ทำอะไรเหรอ องศาคิดว่าเราไม่เห็นจริงๆใช่ปะที่องศาขึ้นไปบนดาดฟ้า โลกนี้ไม่มีพระอาทิตย์มันอยู่ไม่ได้นะรู้ไหม เฮ้ยองศา แกเป็นไรปะเนี่ย เป็นคนที่สอนไม่รักพี่เอาไป ไปตากแดด ทำตัวบ้าๆอยู่กลางสนามอะ ตอนนี้เราอยู่แค่ซันเดียวแล้วว่ะ อย่างน้อยๆยืนให้ซันนี่เห็นก็ยังดี โอ้ยแล้วไหนจะส่งข้อความมาตั้ง768ข้อความอะ โอ้โห ซันนับด้วยเหรอ เฮ้ย เราเสียใจ เราอยากจะขอโทษซัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เพราะเราไม่เคยอกหักมาก่อน องศาก็เลยทำแบบในหนัง ใน MV หรอ องศาไม่คิดเลยใช่ปะว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกยังไง แล้วซันรู้สึกยังไง เงยหน้าขึ้นมา เราบอกให้เงยหน้าขึ้นมา องศา มันจะเป็นคนทำให้องศาโตขึ้นนะเป็นแฟนที่ดีมาก องศารู้ใช่ไหมว่าเรารักองศามากอะ ถ้าซันรักเรามากค่ะทำไมซันถึงเลือกที่จะทิ้งเราล่ะ เพราะองศาไม่เคยเข้าใจเราไง องศาไม่เคยเข้าใจเราเลยอะองศาไม่เข้าใจว่า เราต้องการอะไรอะ เราต้องทำยังไงหรอ ซันถึงจะหายโกรธเรา ซันช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม ต้องให้บอกทุกอย่าง แต่เป็นคนบางคนก็ไม่รู้เรื่องจริงๆนะ เราแค่อยากให้ องศารักเรา เหมือนที่เรารักองศาบ้างอะ เราก็รักซันมากเลยนะมันไม่เหมือนยังไง ไม่เคยรู้ว่าเธอนั้นคิดกับฉันแบบไหน แต่ที่ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอเสมอ องศาไม่เข้าใจเราอะไม่เคยเข้าใจเลยจริงๆ ถ้าเธอนั้นหายไป ปวดหัว ฉันคงจะอยู่ไม่ไหว มันเหมือนที่ติมพูดเลย รักไม่ได้จบ รักไม่ได้หมดอายุแค่ไม่เข้าใจกัน คนหนึ่งก็คือแบบไม่รู้ว่าต้องการให้เขาเข้าใจอะไร องศา ต้องให้พ่อแม่พูดแหละพ่อแม่น่าจะเข้าใจได้ พ่อกับแม่ ดี มี ที่สุ เรื่อ ด งอยากจะคุยด้วยนะลูก วันนี้หนูเหนื่อยอะค่ะ ไว้ค่อยคุยกันได้ไหมคะ แม่ขอเวลาแป๊บเดียว มานั่งก่อนสิ
ถ้าพ่อแม่บอกให้คบกันได้น่าจะคบเลยนะน่าจะวิ่งไปเลย มีเรื่องอะไรเหรอคะ พี่แอลฟากับเอลิน เล่าเรื่องลูกกับซัน ให้พ่อกับแม่ฟังหมดแล้วนะลูก พ่อคะแม่คะคือ อง หนู ศาลูก หนูไม่ต้องกังวลนะลูก พ่อกับแม่เนี่ย ไม่ได้จะว่าอะไรหนูเรื่องนี้เลยนะ พ่อกับแม่ไม่โกรธเหรอคะ ที่หนูคบกับซัน แล้วแม่กับพ่อจะโกรธหนูทำไมล่ะลูก โอ้ยคนอื่นเขารู้หมด ไม่ แล้ว ว่าหนู ตั้งแต่ จะ EP รัก ก่อ ใคน ร แล้ว จะชอบใคร แม่กับพ่อก็เห็นด้วยอยู่แล้ว แต่สิ่งที่แม่อยากจะคุยก็คือ แม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แม่ไม่อยากให้องศาโกหกหรือปิดบังแม่ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำลงไป หนูกลัวว่า พ่อกับแม่จะตกใจ หนูกลัวว่า พ่อกับแม่จะผิดหวังในตัวหนูอะที่หนูชอบผู้หญิง มันจะผิดหวังทำไมล่ะลูก องศา ถ้าหนูมีอะไรเนี่ย หนูต้องบอกพ่อกับแม่ตรงๆ หนูจะได้ไม่ได้คิดเองแบบนี้ไง คิดเองมาหลายเรื่องแล้วลูก คิดเองกังวลเองเครียดเองประโยชน์เดียวกับที่ซันว่าเลยถึงสะอึก พ่อรู้นะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆ แต่พ่ออยากจะให้หนูเนี่ย หยุดคิดแทนคนอื่นสักทีนะลูก เลิกกลัวว่าคนอื่นก็จะรู้สึกยังไง แล้วหันมาทบทวนตัวเองกับคนที่อยู่รอบๆข้างเราให้มากๆนะลูก บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปก็ได้นะ ถูกต้อง จะบอกเลยว่าเขาเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองเลยชอบก้มหน้าแล้วก็ทำให้การสังเกตคนอื่นน้อยลงหรือเปล่า มนุษย์ควรหยุดคิดแทน ถูกต้อง และคิดแทนไม่ใช่คิดว่าถูกด้วยนะ แล้วแกก็เลิกทำตัวเพี้ยนมันไม่เป็นง้อซันได้เรา หนูเข้าใจแล้วค่ะ แต่ชอบฉากนี้นะ ให้พ่อแม่เป็นคนบอก ดีกว่าไปหาครูแบมแบมหรือครูนิดา ซัน ซันนี่เราเององศา ซันออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม ซัน ซันออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม ซัน ลงมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม ซันไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ แค่ฟังเราอย่างเดียวก็พอ ซัน คุยกับเราหน่อยนะ ขอร้อง ซัน เราอยู่หน้าบ้าน เราจะรอซันอยู่ตรงนี้นะ ซันรับสายเราหน่อยได้ไหม ซัน
พ่อแม่ไม่ลงมาด่าเลยเนี่ย ซัน เราจะรอซันตรงนี้จนกว่าซันจะออกมานะ ซัน องศา พี่อัลฟามาได้ยังไงอะ ก็มาดูแกเนี่ยแหละ เป็นไงบ้าง ยังไม่ได้คุยกับซันอีกเหรอ ซันเขาจะยอมคุยกับหนูไหมอะ ไม่เป็นไรนะ วันนี้ง้อไม่สำเร็จ พรุ่งนี้ค่อยมาง้อใหม่ก็ได้ แล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่สำเร็จล่ะ องศา น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังก่อน หินเปียกดิ โอ๊ยอะไรของพี่เนี่ย ไม่อยากให้แกเครียดอ่ะ ตอนเนี้ยซันยังโกรธแกอยู่ คงยังไม่อยากคุยกับแกตอนนี้หรอก นี่ก็ดึกแล้วกลับก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พรุ่งนี้ก็พกยากันยุงมาด้วยแล้วกันยุงโคตรเยอะเลย กลับก่อนเถอะหน้า อยู่ไปตอนนี้ก็มีประโยชน์หรอก พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่โอเคปะไปกลับบ้าน องศา แกไปคุยกับซันก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่กลับไปรอที่บ้าน ที่เรามาวันนี้ เพราะเราอยากจะมาขอโทษซัน เราขอโทษที่เราทำตัวบ้าๆบอๆมาตลอดหลายวัน เรามันงี่เง่ามาก แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว ว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ได้ช่วยแก้ไขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ องศารู้แล้วเหรอ ว่ามันคืออะไร ที่เราเลิกกัน เพราะเราหมดแต่แคร์ความคิดคนอื่น กลัวว่าคนรอบๆจะมองยังไง จะรู้สึกยังไง แต่เราดันลืมมองคนใกล้ตัว คนที่สำคัญที่สุด เรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าซันไม่ดีที่มาคบกับคนแบบเราจนเราไม่กล้าบอกแม้แต่พ่อกับแม่ของเราเองซันคงรู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมเราขอโทษนะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าซันต้องการอะไร ตัวเราเองต้องการที่จะรักซันการที่จะเชื่อมั่นในความรักของเราสองคนเราขอโทษนะ ที่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจอะไรซันเลยเราขอโทษจริงๆนะ
ศาเรา ซัน ยกโทษให้เรานะ ขอให้เรา ได้กลับไปอยู่ในวงโคจรของซันอีกครั้งได้ไหม พี่ก็ห่วงน้องเราว่า EP นี้เนี่ยนอกจากคนอื่นแล้วอ่ะมันคือคนในครอบครัวหรือปะที่ต้องดึงทุกคนเข้า น้า มา อ้อลุงนบมนุษย์พี่ขอมานอนค้างที่บ้าน มาติวหนังสือสอบกับมนุษย์ยาก สวัสดีค่ะฝากตัวด้วยนะคะ ได้สิจ๊ะ แล้วอัลฟาม นุษย์ญาติออกไปช่วยมนุษย์องศางอมนุษย์สัน แล้วน้องไม่ไปช่วยด้วยเหรอ มนุษย์ญาติบอกว่าให้รอรับมนุษย์พี่ อัลฟามันก็คิดถูกนะ เพราะถ้าน้องไป น้องก็คงช่วยอะไรองศาไม่ได้อยู่ดี มนุษย์พี่จะสื่อว่า ไม่มีประโยชน์หรอ น้าอ้อลุงนบวันนี้มนุษย์พี่ไม่นอนค้างแล้ว โอ้ยพี่ล้อเล่น อย่ามาจับ แหม หวานจนมดจะขึ้นบ้านแล้วเนี่ย เด็กๆเขาจีบกันนะ นึกถึงตอนที่พ่อจีบแม่ใหม่ๆเลยอะ ตอนที่พ่อให้ดอกไม้แม่ทุกวันน่ะเหรอ เลี่ยน ที่ได้ใจน้องอ้อเนี่ย เพราะว่าลุงทำแบบนี้ไง ลุงนบสุดยอดไปเลยค่ะ เป็นไอดอลของหนูเลย อ๋อ เอลินรอด้วยสิรอด้วยอ่านหนังสือมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วว่าเหนื่อยปวดตัวด้วย จะมีใครมานวดให้ไหมนะ นี่น้องไม่คิดจะตอบกันเลย เอาหลับ หลับจริงปะเนี่ย เอลิน หลับจริงเหรอ มนุษย์พี่จะทำอะไรน่ะ ตื่นนานแล้วเหรอ ตอนแรกหลับจริง มนุษย์พี่เสียงดังก็เลยตื่น เราตื่นตั้งแต่ตอนไหน ก็ตั้งแต่โดนเรียก จิ้ม แก้ม อีก เราจะแกล้งหลับทำไมล่ะถ้าตื่นแล้วอะ ก็อยากรู้ว่า มนุษย์พี่จะทำอะไร แล้วรู้ยัง จะจืด อ่านหนังสือต่อไปเลย จะได้เลิกฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านตรงไหนล่ะ
มนุษย์พี่นิสัยไม่ดี ฉวยโอกาส ตื่นแล้วไม่ได้เรียกว่าฉวยโอกาสสักหน่อย เหรอ ใช่ อุ๊ย นี่มันฉวยโอกาสกันนี่ ตื่นแล้วไม่เรียกว่าฉวยโอกาส จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ง่วงแล้วจะนอน ไม่เชื่อฉวยโอกาสนี่ ไม่ได้ นี่ ง่วง น่า หร รั อก ก เอเลียน ตั้ ตื่ ง น แต่ ขึ้นมา EP เดี๋ยว แร นี้ กๆแล้ว ฉวยโอกาสนี่ คนชอบเยอะมากนะยูจูนตอนเนี้ย ซัน เป็นอะไรหรือเปล่าลูก คือเมื่อคืนองศาเขามาหาหนูอะค่ะ เขามาขอโทษหนู แล้วมันไม่ดีเหรอลูก มันก็ดีค่ะ แต่ว่า แต่ แต่หลังแต่คือความจริง หนูเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักมากๆ หนูพร้อมจะทำทุกอย่าง พร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนที่หนูรัก แต่ถ้าวันหนึ่งหนูดันรู้สึกว่าความรักที่หนูมีให้เขามันดันมากกว่า เป็นหนูเองที่พยายามมากกว่าเขา เหมือนตอนที่หนูยอมทิ้งกันไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเพื่อเขา สุดท้ายก็จะกลายเป็นหนูเองที่รู้สึกแย่ หนูกับองศาก็จะทะเลาะกัน ถูกน้อง แล้ว หนูคิดเก่ เรา ง ก็ มา ต้อก ง ลู เลิ ก กกันอีก หนูฉลาดมาก หนู หนู ไป ไม่ เร็ว อยาก มา รู้สึก ก แบบนั้นกับองศาอีกแล้วอะค่ะ ซันจ๊ะแม่เข้าใจนะว่าหนูเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรัก แต่ความรักที่ดี มันคือความรักที่เราต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองกับเขาเสมอไป ลูกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตนเองจนกลายเป็นคนอื่น เพราะการที่คนเราจะรักกันเนี่ย เราควรจะรักกันจากตัวตนของเขา ใช่ หนูอะเป็นตัวของตัวเองได้ แต่แค่ต้องหาความพอดีที่จะเข้าหากัน ถ้าหนูเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมด เพื่อที่จะเป็นคนรักของเขา ในวันหนึ่งหนูอะก็จะอึดอัด และก็จะไม่อยากมีเขาอยู่ในชีวิตซะเอง หนูควรจะรักให้เป็น เรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง แล้วหนูควรจะทำยังไงดีอะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยมันย่อมมีปัญหากันทั้งนั้นลูกพ่อกับแม่เนี่ยแต่งงานกันมา20 ปี แต่หนูเห็นไหมว่าพ่อกับแม่ก็ยังรักกันดีเพราะถ้าคนเรารักกันจริงๆเนี่ยเราก็จะหาทางผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยกันเสมอ แล้วพ่อกับแม่คิดว่าหนูควรทำยังไงดีคะ แม่อยากให้ซันลองคิดดูดีๆ ซันไม่จำเป็นต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเลย หนูสามารถรักกับองศาได้ และหนูก็สามารถไปทำตามความฝันของหนูได้เช่นกัน ถูกต้อง กินข้าวดีกว่า เดี๋ยวโจ๊กเย็นหมด หนูจะไปอเมริกาหรือยังลูก สรุป ซัน รอนานไหม ไม่นานหรอกเรารอได้ คิดถึงตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่นี่เนาะ องศาจำได้ไหม จำได้สิ ตอนนั้นองศาให้สร้อยข้อมือกับเรา เอากลับมาใส่แล้ว อืม
อไม่ใส่แล้วมันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอ่ะ มันกลายเป็นของสำคัญสำหรับเราไปแล้ว เราดีใจนะ ที่ซันบอกว่ามันสำคัญ ทุกอย่างที่องศาให้เรามา มันก็สำคัญหมดแหละ องศา เราอยากขอโทษองศา ขอโทษเรื่องอะไรหรอ ขอโทษที่เราทำตัวงี่เง่าใส่องศาเหมือนกัน เราเอาแต่อยากจะให้องศาเข้าใจเรา คาดหวังอยากให้องศาเป็นในแบบที่เราต้องการ แต่เราเองก็ไม่ได้เข้าใจองศาเลยอะตอนนั้นเราพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อองศา เพราะเราคิดว่าถ้าเราทุ่มเท มันจะทำให้ความรักของเราไปต่อได้อะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะเราเอาตัวเองผูกติดกับองศามากเกินไป ถูกต้อง จนทำให้องศาอึดอัดใจไปด้วย โอเคฉันไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้ว แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะ ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร องศา เราอยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา เราอยากลองทำตามความฝันของเราดู เดี๋ยวพูดแล้วนะว่าเธออยากเข้าไปเธออย่ามาหน้านอยนะเธออย่ามาหน้าใจหายหน้านอยอย่าตีเลย ดีเลย โอเค เราดีใจนะ ที่ซันตัดสินใจแบบนั้น เราเชื่อว่าซันต้องทำได้แน่ๆแล้วซันก็จะมีความสุขกับความฝันของซันนะ ขอบคุณนะองศา ซัน มีอะไรหรือเปล่า เราก็ มีเรื่องที่เราไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะ เรื่องอะไรหรอ ถ้าเราสอบติดจริงๆ เราต้องไปอยู่นู่นตั้ง1 ปี แล้วมันก็ไกลมาก ไกลเกินกว่าที่องศาจะไปหาเราได้อะเรา2 คนจะเป็นยังไงอะ ลูกปีเดียวเองลูกจะพริบตาก็ตื่นมาแล้ว1 ปีเนี่ยวัยเด็กอะเนาะเป็นทุกข์กับเรื่องที่ยังไม่มาถึงในที่สุดก็สอบเสร็จแล้ว ปีหน้า เราก็คงได้เจอกันน้อยลง แต่น้องสัญญากับพี่ได้ไหม เป็นเอลินที่น่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไป เราต้องชิงทำเป็นเรียนแลกเปลี่ยนได้แล้ว เราจะได้ไปเรียนที่อเมริกาแล้วองศา อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอซัน1 ปีเลยอะดิ แต่ต่อให้ซันไปอยู่นอกโลก เราก็จะหาวิธีติดต่อซันให้ได้ สัญญานะพระอาทิตย์ สัญญา งั้นเรามาทำคลิปเก็บความทรงจำให้ซันป่ะ ทุกโมเมนต์เลยเหรอ Every moment โดยเฉพาะ romantic moment โอเคครับก็ต้องรอตอนจบนะครับเพราะตอนจบก็คงจะเป็นแบบโมเมนต์ของการที่เก็บความทรงจำก่อนที่จะเดินทางไปเรียนต่อนะจริงๆระยะทางก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่สุดแหละเราว่านะในความรักวัยเรียนนะในช่วงจะอดีตถึงปัจจุบันเราก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะเพราะรู้สึกว่าพอเราคนมีความรักการที่ต้องห่างกันน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่เสมอมันเหมือนเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากแต่จริงๆถ้ามองออกมาแล้วไกลๆมันจะรู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กมากนะผมไม่ได้ใหญ่เลยนะอาจจะด้วยประสบการณ์ด้วยวัยตอนนั้นเรื่องการห่างกันการไม่ได้ตัวติดกันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วถึงขั้นเลิกกันเลยบางคู่นะครับโ
โอเคมาพูดถึง EP นี้ดีกว่า EP นี้จริงๆเราชอบนะชอบมากๆชอบอะไรเราจริงๆเรื่องของปัญหาของน้องๆเขาได้พูดไปหมดในซีรีส์แล้วเนาะแล้ววิธีการแก้ปัญหาเขาก็ได้บอกไปแล้วว่าซีรีส์มันเกิดกับอะไรแต่ละคนรู้แล้วว่าตัวเองเข้าใจผิดอะไรไปรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงอย่างตัวซันเองก็รู้ว่าโอเคตัวเองทุ่มเทกับความรักมากจนเกินไปเอาตัวไปติดกับความรักมากจนไปผูกกับใครคนหนึ่งมากจนไปจนพอเราพยายามเยอะๆครับมันเหนื่อยมันเดินไปถึงเหมือนเราเดินอยู่คนเดียวแล้วเราคิดว่าทำไมเขาไม่เดินมากับเราเลยมันเลยกลายเป็นว่าไปคาดหวังกับเขาว่าเขาต้องเดินได้เร็วเท่าเราเขาต้องทำเหมือนเราสิเพราะเราทำแบบนี้เราให้เขาไป10ทำไมเขาไม่ให้เรา10แต่จริงๆแล้วมันคือการที่เราทำแบบเกินพอดีทำแบบทุ่มเทมากจนเกินไปมันเลยมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาไม่ทุ่มเทเหมือนเราสิ่งนี้มันทำให้เรากลับมาเป็นความทุกข์เองนะครับผมแล้วก็ไปคาดหวังว่าตัวองศาต้องเข้าใจไปคาดหวังว่าองศาถึงไม่คิดแบบนี้ทำไมถึงไม่คิดเหมือนเขาทั้งที่เขาคิดแค่องศาตลอดจริงๆสิ่งที่เขาพูดกันพี่แฮมก็มีคอมเมนต์ในหัวแล้วแหละแต่โอเคเรื่องมันเคลียร์ไปแล้วคอมเมนต์ที่อาจจะคอมเมนต์ก็คือว่าขณะที่ซันกำลังพูดด่าองศาอยู่ว่าองศาไม่เคยเข้าใจอะไรซันเลยอย่างเงี้ยขณะเดียวกันจริงๆแล้วตัวของซันเองนั่นแหละที่สร้างมาตรฐานอะไรบางอย่างขึ้นมาในใจหรือเปล่าทำให้เขาทำให้รู้สึกว่าตัวของคนตรงหน้าไม่เข้าใจเขาเลยมากกว่าแล้วว่าอันนี้มันเกิดจากตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ว่าองศาไม่เข้าใจเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาคบกับองศามันเปลี่ยนตัวองศามาได้อยู่แล้วและมันก็ยากมากที่องศาจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆที่มันเกิดจากความคาดหวังที่มากเกินไปของตัวซันด้วยส่วนหนึ่งและสิ่งที่ซันเขาคาดหวังให้ตัวองศาเข้าใจนั่นคือการที่อยากให้องศาเข้าใจว่าตัวเขารู้สึกแบบไหนรู้สึกคิดยังไงแล้วตัวองศาควรจะเข้าใจว่าองศาผิดตรงไหนบางทีมันเป็นการคาดหวังที่มันเยอะเกินไปในวัยแบบนี้เนาะมันต้องการการเรียนรู้บางทีต้องชมว่าจริงๆแล้วซันก็อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงที่คิดได้ก่อนในเรื่องนี้แต่กับคนที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักอย่างองศาเลยมันเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะคิดได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจในระดับคนอย่างพวกเราจะเข้าใจว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกในสิ่งที่ตัวของซันกำลังคาดหวังอยู่แต่ซันเขาได้คาดหวังไปแล้วนี่แล้วเขาก็ตั้งคำถามไปแล้วว่าแล้วตกลงองศารู้สึกยังไงแล้วคิดยังไงกับเขาแล้วรู้หรือยังว่าตัวเองผิดอะไรจนสุดท้ายองศาก็มาคิดได้เพราะพ่อแม่บอกเนาะแล้วก็มาบอกว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วที่ฉันผิดนั่นคือการที่ฉันมัวแต่ไปแคร์คนอื่นมากเกินไปจนลืมแคร์คนที่อยู่ตรงหน้าลืมถามว่าเธอต้องการอะไรฉันคิดแทนเธอมากจนเกินไปอันนี้ก็เป็นปัญหาของตัวองศาไม่ได้มีปมในครอบครัวเลยนะฮะแต่ปมของเขาคือการที่เขาเป็นคนใจดีและคิดแทนคนอื่นมากเกินไปกลัวคนอื่นไม่รักกลัวคนอื่นไม่ได้ตามที่ตั้งใจหรือคนอื่นได้น้อยกว่าที่ตัวเองคิดไว้มันเลยเหมือนตัวเองค่อนข้างจะเอาคนอื่นมาแบกรับจริงๆมันมีความคล้ายๆกันตรงที่ว่าซันเนี่ยเป็นการสร้างมาตรฐานตัวเองขึ้นมาเพราะความทุ่มเทของเราแล้วเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขณะที่ตัวขององศาเนี่ยเอาคนอื่นเป็นที่ตั้งมันทำให้ความรักตั้งแต่ตอนที่มันผ่านมามันเป็นความรักที่ต้องปรับตัวเยอะออกแรงเยอะเข้าใจกันเยอะมันไม่แมทช์กันนะครับผมในนิสัยใจคอมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้สุดท้ายมันเลยเหมือนมีความพอถึงจุดหนึ่งนิสัยมันมีความต่างกันมากมันเลยต้องมีจุดที่ต้องเคลียร์กันแล้วตรงนี้เราสึกว่าหลังจากจุดนี้น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นเพราะพอองศาเข้าใจเนี่ยว่าตัวเองเอาความรู้สึกของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานวัดในความคุณค่าของตัวเองมากจนเกินไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทำให้เขาไม่เป็นตัวเองแล้วก็คิดในมุมของคนอื่นก่อนที่คิดในมุมของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองรู้สึกอะไรหรือคนตรงหน้าต้องการอะไรรู้สึกอะไรแล้วไม่เคยถามเขาด้วยพอคิดไปแทนเขาแล้วว่าเขาต้องเป็นแบบนี้1 2 3 4อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาทำให้ตัวขององศาเป็นหล่อหลอมให้องศาเป็นแบบนี้แกเป็นคนขี้กลัวเป็นคนรู้สึกแบบคิดแทนคนอื่นว่าเขาจะคิดแบบนั้นแบบนี้ทำให้สูญเสียโอกาสในหลายอย่างไปแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าขนาดตอนที่พ่อแม่เรียกเขามาคุยเขายังกลัวอยู่เลยว่าพ่อแม่จะไม่เปิดให้เขาได้รักกับผู้หญิงอะไรเงี้ยก็คือคิดแทนพ่อแม่ไปแล้วโดยไม่เคยคุยกับพ่อแม่ตรงๆไม่เคยถามคิดแทนซันไปแล้วว่าซันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพอมันคิดแทนเยอะซันก็รู้สึกนะว่าตัวองศาคิดแทนคนอื่นมากจนเกินไปแคร์คนอื่นมากจนเกินไปมันทำให้การที่เวลาองศาพูดอะไรออกไปเช่นฉันเชื่อนะว่าเธอต้องทำเธอควรไปทำตามความฝันเธอควรไปเรียนต่อที่ต่างประเทศดีกว่าที่จะมาอยู่กับเราอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าตัวซันจะมองว่าซันเธอคิดแทนฉันเกินไปหรือเปล่าองศาเธอคิดแทนฉันเกินไปหรือเปล่าฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเธอแคร์คนอื่นหรอเธอแคร์ใครมากไปหรือเปล่าทำไมเธอถึงไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันต้องการเพราะฉันทุ่มเทเพื่อเธออยู่ตอนนี้นะมันกลายว่าสุดท้ายมันเลยกลับกันเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะว่าองศาเขามีบุคลิกที่มันเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วที่กลายเป็นว่าคนที่เราระแวงหรือการที่กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราทำให้คนรักของเราอย่างตัวสันก็มองว่าเธอเป็นแบบนั้นด้วย
พอพูดประโยคบางประโยคที่มาจากความจริงใจมาจากความเป็นห่วงจริงๆมันก็เลยกลายเป็นแปลสารผิดเพี้ยนไปคิดว่าที่เราเป็นห่วงนั้นที่เราห่วงนั้นห่วงนี่เพราะกลายเป็นว่าเรากำลังคิดแทนคนอื่นมันก็เลยกลายเป็นคุยกันไม่ถูกไม่ลงคลิกคุยกันไม่ลงตัวสักทีอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคู่นี้สิ่งที่ชอบใน EP นี้คืออะไรชอบตรงที่ว่าเขาให้เป็นหน้าที่ของไม่ใช่ครูเป็นแบบในครูนิดาแหละแต่เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่ต้องออกมาบอกว่าเด็กๆควรต้องทำอะไรให้ความรู้เด็กๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการชี้ไปสองทางพร้อมกันคือถ้าเด็กที่ได้ดูหรือคนที่ได้ดูก็จะรู้สึกว่าฉันเข้าใจในมุมของตัวองศาและซันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจในบริบทของความเป็นพ่อแม่มากขึ้นด้วยว่าพ่อแม่คิดยังไงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการชูให้สมัยครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะบางทีเนี่ยเราดูดวงมาหลายคนเนาะเราเห็นดวงของหลายคนมากเจอคนมาเยอะมากเราเชื่อคนที่มีความรักที่มันไม่มีวันหมดอายุและยืนนานได้คบกันเป็น10 ปีได้ส่วนใหญ่จะมาจากพื้นฐานครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นและดีนะครับผมรวมถึงพ่อแม่คนที่เปิดกว้างและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำให้ยิ่งเขาเดินไปได้เร็วและไกลขึ้นเพราะว่าปกติเรามีเรื่องแบบนี้ต้องปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนอื่นปรึกษารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ว่าไปซึ่งบางทีมันเป็นคอมเมนต์ที่เขาไม่ได้มาเข้าใจตัวเราครับแต่พ่อแม่อย่างน้อยแล้วเขาเข้าใจตัวแล้วเราเป็นคนแบบไหน2คือคนอื่นเวลาคอมเมนต์นะครับผมเขาจะเหมือนกับเอาตัวเองไปที่ตั้งแต่เวลาพ่อแม่คอมเมนต์เนี่ยบางทีเขาจะรู้สึกว่าเขาอย่างน้อยเขามีประสบการณ์ที่สูงกว่าแล้วเขารู้ว่าลูกจะต้องการอะไรลูกควรได้อะไรจากสิ่งนี้บางทีเขาคิดแทนได้แล้วว่าบางทีครอบครัวบางทีก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยที่เป็นพลังงานสำคัญให้ตัวของทุกๆคนนะครับผมในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเราชอบ EP นี้ที่ตัวเขากลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วให้ครอบครัวเป็นคนให้คำตอบอย่างตัวองศาเนี่ยพ่อแม่ก็เป็นคนชี้ทางนะว่าไม่ได้โกรธเลยนะว่าลูกจะเป็นอะไรไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราโอเคมากๆที่จะโอเพนแบบนั้นแต่พ่อก็พูดว่าแต่พ่อรู้ไงว่าลูกเป็นคนใจดีเกินไปและสิ่งที่ลูกใจดีมันเลยคิดแทนคนอื่นมากจนเกินไปจนเราลืมถามว่าเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่ามันจงหยุดคิดแทนคนอื่นเอาความคิดแทนคนอื่นลงซะมันอาจจะทำให้ตัวเองเบาขึ้นเช่นกันนะครับผมอีกคนนึงก็เหมือนกับว่าอันคนนี้คือแบกเยอะเกินไปหนักเกินไปอาจต้องผ่อนลงหน่อยจะได้มาเจอกันตรงกลางพอดีนะครับผมพ่อแม่เขาบอกว่าบางทีความรักมันไม่ควรไปผูกติดกับใครเนาะมันควรจะผูกติดกับความฝันของตัวเองอยากจัดการความรักให้มันไปพร้อมๆกับความฝันได้อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องและดีมากกว่านะฮะอันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่สอนและสุดท้ายเราตัวสันก็เลยที่จะทำตามคือฉันจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกดีกว่าเพื่อโอกาสของฉันแล้วความรักก็หาวิธีประคองกันต่อไปว่า1 ปีจะคบกันยังไง2 ปีจะเป็นยังไงแล้วว่าตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะชัดและชอบที่นี่แหละการกลับมาเอาโหมดของผู้ใหญ่ทั้ง2บ้านมาคุยกับลูกของตัวเองมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เราไปปรึกษาอยู่ตอนนี้หลายคนอาจจะปรึกษาคนนู้นคนนี้นะคุณควรจะปรึกษาพ่อแม่เป็นอันดับแรกนี่ก็เคยปรึกษาพ่อแม่มาแล้วรู้สึกว่าหลังๆได้ปรึกษาพ่อแม่ตลอดเพราะว่าจะได้ความคิดที่ดีแล้วก็มุมมองที่ค่อนข้างโอเคแม้เขาจะเกิดคนละยุคกับเราแต่มันจะมีมุมมองบางอย่างที่ไม่เป็นมาตรฐานสากลมากๆที่ความรู้สึกของเราคือมันต้องเป็นแบบนี้แหละน้องต้องเป็นคนที่เข้าใจเรื่องแบบนี้ประมาณนึงถึงจะพูดออกมาได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคมากที่เขาชูเรื่องนี้ขึ้นมานะสุดท้าย2ตัวละครก็โอเคกลับมารักกันนะครับผมกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้คู่อื่นๆบ้างนะครับผมคู่อื่นอย่างตัวของมาวินแล้วก็ตัวของตินเพื่อรู้ว่าตินเขาก็แบบพ่อทิ้งแม่เขาไปเนาะเขารู้สึกว่าความรักมันมีหมดอายุมันไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างนี้ไปได้ตลอดอะไรเงี้ยแต่พอเขาเจอเรื่องขององศากับตัวของซันเขาได้ตั้งคำถามว่าหรือจริงๆเรารักมันไม่ได้หมดอายุหรอกแต่ความไม่เข้าใจกันอาหารที่ทำให้คนเราเบรกกันมันทำให้เกิดตั้งคำถามเนาะแต่ชอบอันที่มาวินบอกว่าเผลอบอกว่าชอบแล้วถามว่าชอบแบบไหนแล้วก็บอกว่าชอบแบบเป็นแบบไม่ว่าเธอจะมองพี่เป็นแบบไหนแต่พี่จะมองเธอเป็นรักที่พี่ชอบตลอดไปชอบแบบว่าไม่มีวันหมดอายุชอบจังเลยน่ารักจริงๆตอนนี้อาจจะได้คนหล่อบ้างหล่อเขาอาจจะหล่อก็ได้นะในอนาคตเขาจะแบบว่าลดหุ่นดีหุ่นชรูดสูงโปร่งอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะกลายเป็นคนที่แบบเหมาะกับเราจริงๆก็ได้บางทีเราอย่าไปแบบอย่างนี้นะครับผมบางทีเรารู้สึกว่าบางคนนะดูไม่ค่อยมีภาพที่เหมาะกันนะแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นนิสัยที่แมทช์กันมากๆก็ได้โอเคส่วนพี่ต้นก็เรียบร้อยนะครับผมเขาไม่สามารถตอบได้ว่าเขารักเจริญเพราะอะไรเพราะบางทีสิ่งนี้ที่ EP นี้พยายามจะเน้นย้ำคือคุณต้องรู้ให้ได้ว่าคุณทำสิ่งนี้เพราะอะไรคุณรักเขาเพราะอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้ตัวของต้นเองก็จีบเจริญไม่ติดเพราะว่า1คือเจริญหาคำถามแล้วตอบไม่ได้ว่าคุณรักที่เจริญเพราะอะไรและ2คือบางทีพี่ต้นก็ดูล้นเกินไปก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอื่นแบบว่างงเป็นคนสาธารณะเนาะทุกคนต้องรักได้อะไรเงี้ย
โอเคครับผมก็อีกคู่หนึ่งคือตัวของวิวจูนคู่นี้กำลังมาเลยนะโหเห็นกระแสโซเชียลดังมากนะครับผมก็คือเอลินกับตัวของลูน่าก็ไม่มีอะไรครับแค่อัปเดตว่าเดี๋ยวนี้เอลินเขาแบบว่ามีฉลาดขึ้นเยอะมีความแบบว่าลูกล่อลูกชนนะครับผมไม่ใช่แบบว่าทำตัวนิ่งๆเป็นเอเลี่ยนธรรมดาแล้วนะครับผมถือว่าสุดยอดมากตั้งแต่เจอพี่นะครับผมพอนุษย์พี่เข้าไปก็คือแบบว่าช่วยปรับปรุงไปหลายพฤติกรรมมากๆความสัมพันธ์คู่นี้น่ารักนะชอบเหมือนกันโอเคอีกเรื่องที่อยากคอมเมนต์นะครับผมคือเรื่องของการที่ว่าตัวองศาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่านี่ไปเรียนจิตวิทยามาบางครั้งมันสิ่งที่มันเกิดกับองศาคือองศาเป็นคนสังเกตคนไม่ค่อยเก่งไม่รู้ว่าภาวะอารมณ์ของคนรอบข้างตอนนี้เป็นอย่างไรหรือว่าคนตรงหน้ากำลังคิดยังไงอยู่มันทำให้ตีความผิดอ่านสารผิดคิดไปว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้คิดไปก่อนเองนะเพราะจริงๆเราไม่ได้อ่านภาษากายเลยภาษากายมันสำคัญนะฮะงั้นสิ่งที่มันควรทำคืออะไรบางทีเพราะความไม่มั่นใจขององศาอะไรทำให้องศาต้องคอยมองไปทางอื่นตลอดหรือมองก้มหน้าต่ำเวลาคุยกับคนที่แก่กว่าหรือคนที่มันเป็นโมเมนต์ซีเรียสอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันทำให้ตัวเขาขาดการรับรู้ทางอารมณ์ที่หากเขาเลยหน้าขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนที่เวลาพูดไปแล้วมองคนอื่นเขาอาจจะการเห็นสังเกตอารมณ์ของคนอื่นมากขึ้นก็ได้อยู่กับเขาแบบก้มหน้าพูดอย่างเงี้ยมันทำให้เขาขาดการรับรู้แล้วทำให้เขาสึกว่าเขาคนอื่นไปไวจังแล้วทำไมเขายังไม่ไปอีกอะไรเงี้ยแล้วว่าตัวนี้สำคัญมากๆนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมกับ EP นี้23.5 องศาที่โลกเอียงนะครับผม EP หน้าน่าจะน่ารักแฮปปี้เอนดิ้งคงมีไปฉากไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาเจอกันอีกกี่ปีไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีฟีลลิ่งแบบนั้นอยู่นะครับผมโอเคก็ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวจะเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย